ฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบันฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบันนัยยะที่หนึ่งภิกขุทั้งหลายฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการเหล่านี้มีอยู่6ประการเป็นอย่างไรคือผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆโดยความเป็นของเที่ยงผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจเข้าถึงสังขารไรๆโดยความเป็นสุขผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจเข้าถึงธรรมะไรๆโดยความเป็นตัวตนผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจกระทำอนันตริยกรรมผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจหวังการถึงความบริสุทธิ์ด้วยโกตุหลมงคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจแสวงหาทักขิเนยบุคคลภายนอกจากศาสนานี้ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบันนัยยะที่สองภิกขุทั้งหลายฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการเหล่านี้มีอยู่6ประการเป็นอย่างไรคือผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดาผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระธรรมผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระสงฆ์ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในสิกขาผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจมาสู่อนาคามนียวัตถุผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจยังภพที่8ให้เกิดขึ้นภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบันนัยยะที่สามภิกขุทั้งหลายฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการเหล่านี้มีอยู่6ประการเป็นอย่างไรคือเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตมารดาเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตบิดาเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตพระอรหันต์เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงคิดประทุษร้ายตถาคตแม้เพียงทำโลหิตให้ห่อเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงทำสงฆ์ให้แตกกันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงถือศาสดาอื่นภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบันนัยยะที่สี่ภิกขุทั้งหลายฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการเหล่านี้มีอยู่6ประการเป็นอย่างไรคือผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจมาสู่ทิฏฐิว่าสุขและทุกข์ตนทำเองผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจมาสู่ทิฏฐิว่าสุขและทุกข์ผู้อื่นทำให้ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจมาสู่ทิฏฐิว่าสุขและทุกข์ตนทำเองก็มีผู้อื่นทำให้ก็มีผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจมาสู่ทิฏฐิว่าสุขและทุกข์ไม่ต้องทำเองเกิดขึ้นได้ตามลำพังผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจมาสู่ทิฏฐิว่าสุขและทุกข์ไม่ต้องใครอื่นทำให้เกิดขึ้นได้ตามลำพังผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจมาสู่ทิฏฐิว่าสุขและทุกข์ไม่ต้องทำเองและไม่ต้องใครอื่นทำให้เกิดขึ้นได้ตามลำพังข้อนั้นเพราะเหตุไรภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าเหตุอันผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเห็นแล้วโดยแท้จริงและธรรมทั้งหลายก็เป็นสิ่งที่เกิดมาแต่เหตุด้วยภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการ
อานิสงส์แห่งการทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลภิกขุทั้งหลายอานิสงส์แห่งการทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล6อย่างเหล่านี้มีอยู่6อย่างเป็นอย่างไรคือเป็นบุคคลผู้เที่ยงแท้ต่อสัตธรรมเป็นบุคคลผู้มีธรรมอันไม่รู้เสื่อมทุกข์ดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำที่กระทำแล้วเป็นบุคคลผู้ประกอบด้วยอาสาธารณญาณเป็นบุคคลผู้เห็นธรรมที่เป็นเหตุเป็นบุคคลผู้เห็นธรรมทั้งหลายที่เกิดมาแต่เหตุภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอานิสงส์6ประการแห่งการทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลความเข้าใจผิดเรื่องกรรม3แบบที่อริยบุคคลจะต้องละได้ภิกขุทั้งหลายลัทธิ3ลัทธิเหล่านี้มีอยู่เป็นลัทธิซึ่งแม้พวกบัณฑิตจะพากันไตร่ตรองจะหยิบขึ้นตรวจสอบจะหยิบขึ้นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรแม้จะบิดผันกันมาอย่างไรก็ชวนให้น้อมไปเพื่อการไม่ประกอบกรรมที่ดีงามอยู่นั่นเองภิกขุทั้งหลายลัทธิ3ลัทธินั้นเป็นอย่างไรเล่า3ลัทธิคือ 1. สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุรุษบุคคลใดๆก็ตามที่ได้รับสุขรับทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนดังนี้ 2. สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุรุษบุคคลใดๆก็ตามที่ได้รับสุขรับทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะการบันดาลของเจ้าเป็นนายดังนี้ 3. สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุรุษบุคคลใดๆก็ตามที่ได้รับสุขรับทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยดังนี้เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียวภิกขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้ง3นั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์เพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนอย่างเดียวมีอยู่เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดคำหยาบพูดยุให้แตกกันพูดเพ้อเจ้อมีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาทมีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นก็ต้องเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนเมื่อมัวแต่ถือเอากรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากเทพเจ้าบันดาลให้ภิกขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้ง3นั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะอิศวรเนรมิตให้ดังนี้มีอยู่เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดคำหยาบพูดยุให้แตกกันพูดเพ้อเจ้อมีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาท
มีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นั่นก็ต้องเป็นเพราะการเนรมิตของอิศวรด้วยเมื่อมัวแต่ถือเอาการเนรมิตของอิศวรมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดขึ้นเองลอยๆไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยภิกขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยดังนี้มีอยู่เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดคำหยาบพูดยุให้แตกกันพูดเพ้อเจ้อมีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาทมีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นั่นก็ต้องไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยด้วยเมื่อมัวแต่ถือเอาความไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้